เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านดิฉันนางสาวศศิมณีสิทธิสาริกรรมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนครูตาหลวงวิทยาอบจชบ 6 สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นตัวแทนประกวดอ่านออกเสียงบทอ่านร้อยแก้วเรื่องทำด้วยมือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงงานแทบจะทุกพื้นที่พระราชทานสัมภาษณ์ในรายการวิทยุพูดจาประสาช่างทางสถานีวิทยุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเน้นเรื่องของการคิดและทำด้วยตัวเองอย่างมากการที่ท่านใช้งานต่างๆก็ทราบว่าท่านไม่ต้องการบริการจากเราเท่าไหร่แต่ท่านพยายามสอนให้รู้จักทำอะไรด้วยตนเองตอนนั้นท่านให้ตำราเกี่ยวกับแหล่งน้ำเป็นภาษาอังกฤษให้มาแปลเป็นภาษาไทยพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นวิศวกรมาเจอเข้าบอกว่าโธ่เอ๋ยแปลให้แป๊บเดียวง่ายนิดเดียวเขาแปลเสร็จพิมพ์เสร็จเรียบร้อยไปถวายให้ได้แทนที่จะได้ดีที่หางานมาถวายทำเสร็จกลับโดนกริ้วว่ารู้สึกว่าจะมีบุญเกินไปหน่อยมีบุญในทางไม่ดีระวังอีกหน่อยจะไม่มีบุญคือท่านต้องการให้ทำด้วยตัวเองไม่ใช่ว่ามีบุญพอทำอะไรมีคนมาช่วยตลอดเวลาเพราะท่านเองทำทุกอย่างด้วยมือการทำอะไรด้วยมือได้ไม่ใช่หมายความว่ามือทำเองมันมาจากสมองสั่งให้มือทำจึงทำได้งานช่างคืองานที่ผนวกกันระหว่างสมองกับมือเพราะฉะนั้นต้องทำเองขีดเองลูบคลำมันไปแล้วมันจะได้จากมือที่ลูบคลำจากตาที่ดูย้อนกลับมาสมองทำให้คิดอะไรขึ้นมาได้ที่มาจากหนังสือร้อยเรื่องในรอยจำอริยาจินตพานิชการเรียบเรียงบทอ่านร้อยกลองเพลงชาติธงชาติไทยไกวกวัดสะบัดพลิ้วแลริ้วสลับงามเป็น3 สีผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจชนรุ่นเยาว์ยืนเรียบระเบียบแถวดวงตาแน่วนิ่งตรงธงสวัยประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยฟังคราวใดเลือดซ่านพล่านทั้งสวงผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนักเราแสนรักและแสนจะแหนหวงแผ่นดินไทยต้องครองทั้งปวงชีพไม่ล่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยีเธอร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือพลีชีพเพื่อชาติที่รักทรงศักดิ์ศรีเพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องทาตรีแม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจแต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยร้าวใจเหลือคือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้บางหากินบนน้ำตาประชาไทยบางฝักใฝ่ลัทธิชั่วน่ากลัวเกรงทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงแต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหงถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังที่มาจากหนังสือรวมบทกลอนดอกไม้ใกล้หมอนนภาลัย สุวรรณธาดา